มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูรูป Psychometric Chart นี้ก่อนก็ได้นะครับ ว่าข้อมูลที่เรามีอยู่ตั้งแต่ต้นๆเลยเนี่ยมันมีอะไรมาก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเอ่เรารู้สภาวะอากาศภายนอกใช่ไหมครับ Design Condition ที่เราอยากได้นะครับ เช่นอาจจะเป็นกรุงเทพหน้าร้อน4 โมงเย็นของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ของเดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติเราเลือกสภาพอากาศที่เราจะใช้ออกแบบระบบปรับอากาศเข้ามาเนี่ยก็จุดเนี้ยจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ เราจะรู้สภาพอากาศภายนอกเนี่ยก่อน เสร็จในห้องเราอยากได้อุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ล่ะจุดนี้จะมาอีกจุดหนึ่ง อันนี้คือข้อมูล2 อันแรกที่เราจะรู้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคำนวณโหลดคำนวณอะไรเรียบร้อยเราก็คำนวณพวก room load พักไว้นะครับ ได้200,000กับ50,000เมื่อกี้นะครับที่เราคิดไป จากนั้นเราไปประเมินตาม ASHRAE Standard 62นะครับเราจะรู้ว่า ventilation rate เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม CFM ต่อคน CFM ต่อตารางเมตรต่อตารางฟุตนะครับจับรวมกันนะครับแล้วก็จะได้เป็น CFM ของ outdoor air ที่เราเอ่อต้องการนะครับเพื่อควบคุม IAQ นะครับแปลว่า flow เส้นนี้ครับ flow ของเส้นนี้นะโฟลว์ของเส้นนี้มันจะออกก่อนเลยนะครับ CFM ของ outdoor air ตรงนี้มันจะออกก่อนเลยก็คือไอ้2,000CFM เมื่อกี้ที่เราเห็นในโจทย์นะครับจากนั้นพอเรารู้โฟลว์นะครับของ outdoor air ตัวนี้นะครับเรารู้สภาพอากาศภายนอกเรารู้สภาพอากาศภายในเดี๋ยวเราจะหาโหลดตัวที่6คือ outdoor air load ได้นะครับเราก็ไปหา outdoor air load ก่อน outdoor air load เนี่ยก็จะประกอบด้วย sensible กับ latent load ใช่ไหมครับ sensible ก็หาจาก 1.08 คูณ CFM คูณ delta t ใช่ไหมครับlatent load ก็หาจาก 0.68 คูณ CFM คูณ delta omega นะครับสำหรับสูตร2 สูตรนี้เนี่ยอุณหภูมิจะต้องเป็นฟาเรนไฮต์นะครับเพราะว่าตำราของ Carrier ก็เป็นหน่วยอังกฤษทั้งหมดนะครับโอเมก้าก็จะต้องเป็นเกรนต่อปอนด์นะครับที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับโอเมก้าบนไซโครเมตริกชาร์ตทั่วไปเราอาจจะเห็นเป็นกิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้งใช่ไหมหรือปอนด์น้ำต่อปอนด์อากาศแห้งแต่ว่าพอเรามาคำนวณตรงนี้ก็หน่วยมันจะต้องเป็นเกรนต่อปอนด์นะซึ่งเราก็จะต้องรู้ว่า1 ปอนด์นะครับ1 ปอนด์น้ำมันเท่ากับ 7,000 เกรนนะครับโอเคไหมเพราะนั้นถ้าเราไปเปิดโอเมก้าในหน่วยเดิมๆของเราก็ต้องคูณ 7,000 เข้าไปก่อนมันถึงจะออกมาเป็นเลข2 ตัวนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูในชาร์ตบางชาร์ตนะครับที่มันมีหน่วยเกรนต่อปอนด์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดได้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ด้วยนะครับโหลดที่เป็น sensible นะครับ 1.08 คูณ CFM ของ outdoor air คือ 2,000 นะครับแล้วก็คูณ delta t นะครับข้างนอก 95 ข้างในเราอยากได้ 75 เพราะฉะนั้นโหลดของ outdoor air sensible เนี่ยก็จะเป็น 43,000 นิดๆนะครับส่วน latent load ก็ 0.08 นะครับคูณ CFM แล้วก็คูณโอเมก้าทีเนี้ยพาไปดูโอเมก้าของหน่วยอังกฤษเดี๋ยวนะผมหาชาร์ตก่อนอันนี้มั้งนะผมก็ใช้อันนี้นะครับมันดูโล่งๆชัดๆหน่อยนะครับอากาศอากาศภายนอกเนี่ยมันอยู่ที่อากาศภายนอกอยู่ที่95ใช่ไหมครับ95คือเส้นนี้เนาะนะครับส่วนเวทเบลของเราของที่เขากำหนดมาคือ75ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอดูโจทย์นิดนึงนะ95กับ75ใช่ไหมครับ95กับ75เวทเบลคือเส้นนี้นะครับนั้นจุดตัดก็อยู่ตรงนี้โอเคไหมครับถ้าอ่านความชื้นสัมพัทธ์มันจะอยู่แถวเกือบ40อะไรเงี้ยนะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมเล็งก่อนนะ95 75ตัดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าผมลากเส้นเพื่อหาโอเมก้านะครับผมก็จะลากเป็นเส้นแนวนอนใช่ไหมครับ
โอเคไหมลากเป็นเส้นแนวนอนไว้อย่างนี้นะครับ แกนตั้งตรงนี้ผมไปหาฉากที่มันแกนตั้งมันเป็นหน่วย แกนตั้งมันเป็นหน่วยเกรนต่อปอนด์ไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะอ่านได้ประมาณ99อะไรเงี้ยนะครับ ลองขยายดูเนาะเนี่ยมันประมาณ99ใช่ไหม2468นะ9โดยประมาณอ่ะก็จะได้เป็นมันก็จะมาตรงกับที่เขาหาไว้ตรงนี้นะครับว่าโอเมก้าเท่ากับ99เกรนอันนี้นะครับเนาะส่วนอากาศในห้องนะครับอากาศในห้องมันเป็นอะไรนะ75ฟาเรนไฮต์50%ความชื้นใช่ไหมครับผมก็ไปเปิดครับ75อยู่เส้นนี้นะครับ75อยู่เส้นนี้เนาะ50%ความชื้นอยู่นี่นะครับโอเคนะจุดลงไปนะครับ75 50ตัดกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่เป็น room air นะครับถามว่าโอเมก้าเท่าไหร่นะครับโอเมก้าเท่าไหร่ก็ลองลากแนวนอนดูนะครับเนาะก็อยู่ประมาณมันเกิน65ไปนิดนึงก็ปัดเอาครับก็ประมาณ65ดูที่โจทย์เขาใช้เท่าไหร่โจทย์เขาก็ใช้65นะครับนะซึ่งพอเราแทนค่าใช่ไหม68คูณ2,000คูณเดลต้าโอเมก้าเนี่ยก็จะออกมาเป็น46,000นะครับโหลดรวมก็เลยกลายเป็น89,000นะครับสำหรับ outdoor air นะครับที่วิ่งเข้ามานะครับข้อสังเกตที่จะต้องสังเกตเลยแหละก็คือโหลดของ outdoor air เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าสัดส่วนของความชื้นมันสูงมากนะครึ่งเลยนะครับเกินครึ่งด้วยข้อนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดในใจว่าไอ้ outdoor air เนี่ยเราจริงๆเราไม่ควรจะเอาเข้ามาเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันร้อนมันชื้นนะครับแล้วพอโหลดความชื้นมันเข้ามามากๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับระบบปรับอากาศเราเพราะว่าไอ้ตัวคอยเย็นของเราเนี่ยเดี๋ยวหลังๆเนี่ยตัวอย่างหลังๆเดี๋ยวจะเน้นตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับคือคอยเย็นของเราเนี่ยมันจะรับโหลดที่ sensible heat factor ต่ำกว่า 0.7 ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดเชิงกายภาพของไอ้ลักษณะของคอยท่อขดไปขดมาแล้วก็อากาศวิ่งผ่านเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้โหลดคอยมันจะรับโหลดที่ sensible heat factor ต่ำกว่า 0.7 ไม่ได้คือโหลดชื้นๆมากๆเนี่ยมันจะรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะเราไม่ควรจะเอา outdoor air เข้ามามากเกินไปเพราะว่ามันจะมาทำให้การควบคุมความชื้นในห้องเรามีปัญหานะครับแล้วก็มันก็เป็นการเอาโหลดเข้ามามากเกินไปแบบตรงๆด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งคือ outdoor air กับ infiltration air จริงมันก็พฤติกรรมเหมือนกันแหละคือเข้ามาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราดูสัดส่วนของโหลดที่เป็น sensible กับ latent ที่เป็นความชื้นเนี่ยทั้ง outdoor air ทั้ง infiltration air เนี่ยมันจะเป็นโหลดที่ความชื้นสูงนะเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับโอเคนี่คือ outdoor air ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเดี๋ยวนะถ้าเกิดเป็นฉากแบบเดี๋ยวนะผมหาฉากที่เป็นเอ่อผมหาฉากที่เป็นหน่วยอังกฤษแต่ว่าโอเมก้าอาจจะเป็นโอเมก้าอาจจะเป็นพวก0.0อะไรที่มันดูยุ่งหน่อยเราจะได้แปลงเป็นเกรนเป็นนะครับผมทำให้ดูที่เดียวนะเช่นสมมุติผมดูจุดที่เป็น75แล้วก็ความชื้น50%นะครับหาก่อนนะ75 50%นะครับอยู่นี่นะโอเคนะครับสมมุติผมลากไปโอเมก้านะครับพอดีฉากนี้มันมี2หน่วยเลยหน่วยเกรนคือตรงนี้นะครับมันก็ได้65เกรนใช่ไหมตรงเนี้ย65เกรนนะครับแต่สมมุติถ้าเป็นฉากที่มันมีแต่หน่วยที่เป็นแบบปอนด์น้ำต่อปอนด์อากาศแห้งก็อาจจะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้มันเท่าไหร่0.009ใช่ไหม0092 94 96 98สมมุติเป็น925ก็ได้เราลองเอา0.00925คูณนะครับลองดูนะสมมติเป็น0.009
25นะครับสมมุติเอาอันนี้คูณ 7,000 เกรนอ่ะมันจะออกมาเป็น65ไหมลองคูณดูนะครับผมลองกดเครื่องคิดเลขตามไปด้วยนะครับ0.00925ใช่ไหมคูณ 7,000นะครับมันออกมาเป็น64.75อะไรเงี้ยนะครับมันก็ประมาณ65เกรนนั่นแหละนะครับก็อันนี้เปิดให้ดูว่าถ้าไม่มีแกนตั้งเป็นเกรนไม่ต้องตกใจนะครับใช้โอเมก้าอันเดิมนี่แหละที่เราคุ้นเคยแล้วก็คูณ 7,000มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับกลับมาทำตัวอย่างนี้ต่อนะครับพอเราหา outdoor air load เรียบร้อยตอนนี้เราจะรู้โหลดทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้เราจะหา grand load ได้ grand load คืออะไร grand load ก็คือเอา room load กับ outdoor air load มาบวกกันส่วนที่เป็น sensible จับบวกกันใช่ไหมครับตัว room load กับ outdoor air load ที่เป็น sensible จับบวกกันนะ200,000กับ40,000นิดๆส่วนที่เป็น latent ก็เอา room latent load กับ outdoor air latent load มาบวกกันนะ50,000กับ46,000เนี่ยก็รวมๆกันก็จะเป็น300,000กว่า BTU นะครับอันนี้ถ้าเราคิดในใจไปก่อนเนาะว่าอันนี้มันใช้แอร์กี่ตันเนี่ยเราจับหาร12,000เลยครับเนาะก็จับหารคร่าวๆใช่ไหม12 2 24ใช่ไหมเหลืออีกประมาณ12,336 12 2 24ลบกันเหลือ99ใช่ไหม12 8 96อะไรเงี้ยนะ12 9เป็น108ก็อันนี้ก็ประมาณ28ตันกว่าๆอะไรเงี้ยนะครับโหลดในพื้นที่นี้ก็28ตันกว่าๆนะเราก็คิดในใจว่ามันประมาณไหนนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากให้สังเกตคือเมื่อกี้เราสังเกตตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับว่า sensible heat factor อยู่ประมาณ5040นิดๆใกล้ๆ50ใช่ไหมโหลด sensible กับ latent มันครึ่งเลยแต่ถ้าเป็น room load sensible กับ latent เนี่ยเวลาเราคิดก็จะเป็นถ้าเป็น sensible heat factor ของเฉพาะ room load เนี่ยมันก็จะเป็น200,000เทียบกับ250,000ใช่ไหมครับคือ2ตัวนี้บวกกัน200,000เทียบกับ250,000ก็0.8นะครับก็ sensible heat factor ของ room load อย่างเดียวก็0.8ทีนี้ถ้าเกิดเป็น sensible heat factor ของ grand load ล่ะจะเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองบวกตรงนี้ดูนะสมมุติตรงนี้ใช่ไหมบวกกันได้อันนี้240,003ใช่ไหม200อันนี้คือเฉพาะ sensible load นะครับ grand load ทั้งหมด sensible เป็นเท่านี้ส่วน latent load ก็จะเป็นเท่านี้นะครับ96,000พอเราคิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่าgrand sensible heat factor นี่จะเป็นเท่าไหร่นะครับลองคำนวณเล่นๆดูนะจะได้คุ้นเคยกับไอ้เลขพวกนี้นะครับมันก็จะเป็น243,000ตั้งไว้ใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วยไอ้339,000อะไรที่เราได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ2432200ใช่ไหมครับหารด้วย339400นะครับ sensible heat factor ของ grand load ก็จะเป็น0.716558อะไรก็ว่าไปนะก็ประมาณนี้0.7นะครับพอเราเห็นสัดส่วนของ sensible heat ต่อ total เป็น0.7เนี่ยเราก็นึกในใจว่าไอ้คอยเย็นของเรามันรับโหลดแบบนี้ได้นะครับมันกำจัดโหลดทั้ง sensible ทั้ง latent ได้นะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าวันใดที่เราเจอว่าเป็นสภาวะที่แกรนโหลดตรงนี้มันต่ำกว่า 0.7 เนี่ยอันนี้ต้องระวังละว่ามันอาจจะกำจัดความชื้นไม่หมดนะครับโอเคนะครับเป็นเรื่องของกายภาพของคอยนะครับโอเคพอเราวิเคราะห์โหลดทั้งหมดปุ๊บแล้วเนี่ยถัดไปนะครับถัดไปเราจะสมมุติค่า bypass factor ขึ้นมานะครับนะในตอนที่เราคำนวณในตอนที่เราพูดเรื่องออกแบบระบบอากาศช่วงแรกๆเราบอกว่ามันต้องคำนวณวนลูปใช่ไหมครับโดยที่เราต้องสมมุติ supply air temp ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ไล่หาไปจนกระทั่ง supply air temp มันออกอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ดูว่าตรงกับที่เราเดาไว้ตอนต้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่ตรงก็ต้องวนลูปไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นคอนเซปต์เรื่องbypass factor apparatus dew point effective sensible heat factor เนี่ย
คอนเซปต์นี้เนี่ยเราเดา bypass factor ขึ้นมา1 ค่า แล้วการคำนวณจะเป็น one way นะครับได้คำตอบเลยนะครับก็แปลว่าทั้งหมดนี้จะผิดจะถูกนี่คือเรื่องนี้เลยนะครับว่าเราเดา bypass factor ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงหรือเปล่าถามว่า bypass factor ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับกายภาพของคอยอีกเหมือนกันนะครับว่าอากาศมันวิ่งผ่านคอยได้สัมผัสได้เต็มที่แค่ไหนนะครับอย่างอันนี้โจทย์ข้อนี้เขาทดลองใช้ bypass factor ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือใช้0.15เลยคืออากาศวิ่งมา100%วิ่งข้ามคอยไปเลย15%นะครับสัมผัสคอยเต็มๆจริงๆเนี่ยแค่85นะครับทีนี้ก็จะมาคำนวณสิ่งนี้ครับ effective sensible heat factor นะครับถามว่ามันคืออะไรนะครับด้านบนคือ effective room sensible heat ด้านล่างเป็น effective room total heat นะครับซึ่งเกิดจาก sensible กับ latent บวกกันนะครับลองดูข้างบนก่อนeffective room load เนี่ยมันคืออะไรมันคือ room load เดิมครับบวกกับอากาศที่ข้ามคอยเย็นมาเลยโดยไม่เปลี่ยนสภาวะอะไรทั้งสิ้นนะครับข้ามคอยเย็นมาเลยนะครับก็เปรียบเสมือนกับการที่มันเอาโหลดจากใน outdoor air เนี่ยข้ามเข้ามาในห้องเลยนะครับกลายเป็นโหลดของห้องเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น effective load ใช่ไหม room load เดิมมีแค่นี้5 ตัวแต่พอเป็น effective room load เนี่ยก็จะต้องเอาส่วนที่ข้ามคอยมาโดยไม่สัมผัสคอยเนี่ยมาคิดด้วยนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนว่ามันก็ดึงเอา outdoor air เนี่ยข้ามมาเลยนะครับroom load room sensible load คือ200,000ใช่ไหมครับที่เขาให้มา outdoor air sensible load เนี่ยคือตัว430,000ตัวนี้ใช่ไหมครับ430,000ตัวนี้มันจะข้ามคอยมาโดยไม่สัมผัสกับคอยไม่ถูกปรับอากาศอะไรเลยเนี่ยข้ามมา15%ตาม bypass factor ที่เรากำหนดเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนข้างบนเนี่ยครับไอ้ก้อนข้างบนเนี่ยมันก็คือ effective room load ในส่วนที่เป็น sensible นะครับส่วนด้านล่างนะเราจะหา sensible heat factor ใช่ไหมด้านล่างก็ต้องเป็น total load นะเป็น total room load แต่ว่าเป็น effective load นะครับ sensible ดูไปแล้วนะครับส่วน latent ดูยังไงlatent ก็คือเอา room latent load เดิมคือ 50,000 กับ latent load ของอากาศที่ bypass ข้ามคอยมาเลยนะครับ bypass 15%ใช่ไหมมันก็พาเอา outdoor latent load ข้ามเข้ามาด้วยนะครับข้ามเข้ามา15%นะครับเพราะนั้นพอคำนวณตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ effective sensible heat factor ออกมานะครับก็ได้มาเป็นจุด785เราเห็นจุด785ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับต้องคิดในใจว่ามันเกินจุด7ไหมนะครับถ้ามันเกินจุด7เนี่ยก็แปลว่าโอเคคอยเย็นของเราเนี่ยรับได้ทั้ง sensible ทั้ง latent load โอเคไหมครับพอเราได้ sensible heat factor ที่เป็น effective ออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้คือความชันใช่ไหมความชันของกระบวนการใช่ไหมครับที่อากาศมันเปลี่ยนสภาพจาก apparatus dew point มาเป็น room load room condition ใช่ไหมครับแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้เรารู้จุดนี้อยู่แล้วนะครับเรารู้จุดที่เป็น room load อยู่แล้วroom condition อยู่แล้วว่า75ฟาเรนไฮต์ของเราเนี่ยนะครับแล้วเรายังได้เส้นความชันของ effective load ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีจุดตัวนี้แล้วมีความชันของเส้นแล้วเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยครับไม่ตรงแล้วท่านเลื่อนอะไรประมาณเป็นแบบนี้เรารู้จุดครับนะแล้วเราก็รู้ความชันก็คือ effective sensible heat factor เรียบร้อยแล้วเราสามารถลากเส้นตรงนี้มานะครับแล้วก็ไปตัดที่เส้นความชื้นอิ่มตัวนะครับตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เราจะได้ออกมาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้เราเรียกว่าเป็นจุด apparatus dew point โอเคไหมครับเราจะทำมือก็ได้นะก็คือเนี่ยเราไปที่ชาร์ตใช่ไหมเราได้ความชัน0.785ออกมาอันนี้ไม่มีไม้โปรเทคเตอร์ด้วยอันนี้มีไหมเนี่ยอันนี้มีไม้โปรเทคเตอร์ไหมไม่มีอีกยากซะแล้วก็
ท่าไหร่ไม่รู้อะต้องหาความเอียง 0.785 ครับ แล้วก็ลองตัดดูว่ามันมาตัดเส้นอิ่มตัวตรงไหนนะครับ เดี๋ยวทำตามโจทย์ไปก่อนนะนี่คือวิธีแรกนะคือเขียนมือก็ได้ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่าคือเปิดตารางครับเขาจะทำอันนี้มาให้แล้ว ตอนนี้เรารู้ room condition เรารู้ sensible heat factor ตารางเขาทำให้แล้วว่าapparatus dew point จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ตารางนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ ตารางนั้นอยู่ที่นี่นะครับ ถอยไปหน่อยโอ้โหดูยากมากอะนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือroom condition เราเป็นเท่าไหร่นะครับนะ room condition เราเป็นอะไรนะครับ room condition เราเป็นอันนี้นะครับ75ฟาเรนไฮต์นะครับแล้วก็ความชื้นเรา50%ใช่ไหมก็75ฟาเรนไฮต์ความชื้น50%นะครับแล้วเราก็ลากมาดูตรงนี้นะครับคอลัมน์ข้างบนหัวมันเป็นอะไรนะครับอ๋อก็คือดูเลยว่านี่75ความชื้น50นะครับแล้วก็ดูว่า effective sensible heat factor เป็นเท่าไหร่ apparatus dew point เป็นเท่าไหร่ไอ้ตัว effective sensible heat factor เมื่อกี้เราได้0.78ใช่ไหมครับ0.785เนี่ยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น apparatus dew point เราก็คือ50นะอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณด้วยการวาดเส้นบนไซโครเมตริกชาร์ตก็ได้นะครับเนี่ยเราวาดเส้นไซโครเมตริกชาร์ตนะจุดตรงนี้เอาความชัน 7.785 มาลากเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะไปตัดที่50 องศาเหมือนกันนะครับเดลพอยต์50 องศาเหมือนกันนะครับสมมุติผมไปวาดบนไซโครเมตริกชาร์ตอันที่ผมมีอันนี้นะลองดู แล้วก็ตัวapparatus dew point ของผมมันเป็นอันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้าตาของเส้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวนะหน้าตาของเส้นมันก็จะเป็นประมาณนี้โอเคไหมครับอันนี้คือเส้นอะไรนะ effective solar effective sensible heat factor อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็น apparatus dew point อะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็น room ใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรนะ outdoor air ใช่ไหมนะครับประมาณนี้นะครับแล้วไปยังไงต่อนะครับไปยังไงต่อเดี๋ยวไปยังไงต่อคราวนี้เราก็จะหาโฟลว์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปตัดคลิปนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกิน